สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดความสามารถของหัว Draven Sprout ทั้ง 12 ชนิดว่าแต่ละชนิดทำอะไรได้บ้างและหาจากที่ไหนได้บ้างนะคะซึ่งก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของหัวแต่ละแบบขออธิบายตรงนี้ก่อนนะคะว่าการใส่เจ้าหัว Draven Sprout ไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรก็ตามเมื่อใส่แล้วเราจะได้รับค่า Pollution Receipt 100 หน่วยเท่ากันทุกหัวนะคะแล้วค่า Pollution มันคืออะไรค่า pollution ก็คือค่าตัวเลขที่แสดงอยู่บนกระเป๋าของเราทุกคนเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในโซนมลพิษต่างๆโดยปกติแล้วชุดที่เราใส่จะให้ค่า pollution receipt อยู่แล้วประมาณหนึ่งแต่บางพื้นที่ที่มลพิษมันหนามากๆค่าเหล่านี้มันอาจไม่เพียงพอและจะทำให้ค่าสติของเราลดลงแต่ทันทีที่เราใส่เจ้าหัว Draven Sprout นี้ปุ๊บค่า pollution receipt ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาถึง100หน่วยทันทีอย่างในตัวอย่างที่เห็นในคลิปนี้ค่าก็เพิ่มจนกลายเป็นสีเขียวซึ่งเป็นจุดที่ค่าสติของเราจะไม่ลดลงนั่นเองค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาพูดถึงความสามารถของหัวแรกกันเลยนะคะหัวที่1 Draven Sprout Agent โดยหัว Agent นี้จะทำให้การวิ่งจะใช้สเตมิน่าน้อยลงอย่างมากและการใส่หัว Agent นี้จะทำให้เราสามารถพังกระจกสะท้อนได้อย่างเช่นกระจกสะท้อนที่ติดอยู่ที่หลังของกล่องมอร์ฟิกตาม Mirror Zone นั่นเองค่ะหัวที่2 Draven Sprout Koji Talit โดยหัว Koji Talit นี้จะเพิ่มโหลดให้กับเรา200หน่วยนอกจากนี้ยังทำให้เรากระโดดสูงขึ้นและตกจากที่สูงช้าลงโดยไม่ได้รับ fall damage เลยส่วนที่บอกว่าล่อนไวขึ้นนั้นจากการทดลองมายังไม่รู้สึกว่าจะแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะหัวที่3 Draven Sprout Digger โดยหัว Digger นี้จะเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้กับเราลองดูจากภาพเปรียบเทียบนี้นะทุกคนแล้วก็รวมถึงความเร็วในการเดินด้วยเช่นกันนอกจากนี้ยังเพิ่มดาเมจตอนที่เราพุ่งตีด้วยเมลีหรือก็คือการกดชิปและคลิกซ้ายนั่นเองค่ะหัวที่4 Draven Sprout Full โดยหัว Full นี้จะทำให้เราไม่โดน The Full จับและลดดาเมจที่ได้รับจากเมลีค่ะหัวที่5 Draven Sprout Glutton หัว Glutton นี้เราจะสามารถตรวจจับ The Full ที่ปลอมตัวเป็นต้นไม้ที่อยู่ใน Y Zone ได้ค่ะโดยเมื่อเราทำการกดคิวดีดนิ้วปุ๊บจะมีไอคอนโชว์ขึ้นมาที่ต้นไม้ต้นนั้นๆพร้อมกับโชว์ในมินิแมปเช่นกันค่ะแค่นี้เลยเจ้าตัวนี้ หัวที่6 Draven Sprout Naver ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะโดยหัว Naver นี้จะทำให้เราหิวข้าวหิวน้ำเร็วมากๆซึ่งถ้าหลอดน้ำและอาหารของเราอยู่ในช่วงหลอดสีขาวจะลดการใช้สเตมิน่าของเราลงเล็กน้อยแต่พอมันเริ่มอยู่ในช่วงหลอดสีเหลืองมันก็จะเริ่มกินสเตมิน่ามากขึ้นและเมื่ออยู่ในช่วงหลอดสีแดงปุ๊บมันก็จะกินเหมือนกับตอนที่เราไม่ได้ใส่หัวนั่นเองค่ะเรามาต่อกันในหัวที่7 Draven Sprout Mayhem โดยหัว Mayhem นี้จะทำงานเหมือนกับผ้าคลุมล่องหนเลยค่ะโดยจะทำให้เราอยู่ในสถานะล่องหนและมอนจะไม่สนใจเราซึ่งถ้าเราทำการโจมตีหรือเปิดกล่องเมื่อไหร่ก็จะเป็นการออกจากโหมดล่องหนไปชั่วขณะแต่ก็จะกลับมาอยู่ในสถานะล่องหนเหมือนเดิมยาวๆจนกว่าหัวจะพังเลยค่ะหัวที่8 Draven Sprout The Scorcher โดยหัว The Scorcher นี้จะช่วยเพิ่มค่า Heat Resist และ Burn Resist ให้กับเราอย่างละ10หน่วยและมันก็จะทำการเผาแร่ในตัวเราตามวัตถุดิบที่เรามีค่ะเช่นถ้าเรามีไม้ในตัวก็จะเผาได้ชาโคมีหินก็จะเผาได้อิฐหรือกระจกแล้วก็พวกคอปเปอร์ทินไอรอนออร์ก็จะเผาได้คอปเปอร์บรอนซ์สตีลอินกอตค่ะซึ่งหัว The Scorcher นี้จะไม่สามารถเผาแร่ระดับสูงได้ซึ่งก็คือพวกอลูมิเนียมทังสเตนซิลเวอร์โกลด์หรือสตาร์ดัสต์ค่ะหัวที่9 Draven Sprout Watcher การใส่หัวนี้จะทำให้การโจมตีมีโอกาสทำให้มอนกลายเป็นหินค่ะแต่จากการทดลองแล้วไม่สามารถใช้กับบอสได้และอีลิทบางตัวก็ใช้ไม่ได้ผลค่ะแต่ถ้าหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะโอเคค่ะและก่อนที่เราจะไปต่อกันกับอีก3หัวที่เหลือเรามาทำความเข้าใจเรื่องสถานะของ Void และ Solid กันก่อนค่ะโดยสถานะ Void และ Solid นี้จะมีผลเฉพาะในโซนของ Virtual Realm หรือโลกเสมือนนะคะซึ่งเมื่อเราเข้าไปในโซนนี้ปุ๊บเราจะถูกกำหนดให้อยู่ใน2สถานะนี้ทันทีก็คืออย่างถ้าจอเราหม่นๆดำๆแปลว่าเรากำลังอยู่ในสถานะ Void และสักพักมันก็จะสลับสถานะเราเป็น Solid ก็คือจอเราจะกลับมาเป็นสีปกตินั่นเองค่ะมันจะสลับไปมาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในโซนนี้เลยค่ะแล้วไอ้2สถานะนี้มันมีผลอะไรล่ะก็คือสถานะ Void จะลดความเสียหายกายภาพที่ได้รับและสถานะ Solid จะลดความเสียหายธาตุที่ได้รับนั่นเองค่ะลองดูจากตัวอย่างนี้นะคะทุกคนเจ้าไซเลนตัวเนี้ยตอนนี้มันกำลังอยู่ในสถานะ Solid ทุกคนลองสังเกตที่ดาเมจธาตุนะจากปกติที่ควรทำได้ประมาณ 12,000 ถึง 40,000 ตอนนี้มันทำอยู่ได้ที่แค่ประมาณ 4,900 ถึง 12,000 เพียงแค่นั้นแต่พอมันสลับสถานะไปล่าง Void ปุ๊บ
ดาเมจธาตุของเรากลับมาทำดาเมจที่ 12,000 ถึง 40,000 เหมือนเดิมแล้วแต่ดาเมจกายภาพจากปกติที่ทำได้ประมาณ 1,800 ถึง 5,000 กลับลดเหลือ 690 ถึง 1,900 เพียงแค่นั้นและนี่ก็คือความแตกต่างของ2สถานะนี้นั่นเองโอเคเมื่อเราเข้าใจ2สถานะนี้แล้วนะคะก็ไปต่อกันกับหัวที่10 Deviant Spout Forcellaโดยเมื่อใส่หัว Forcella ปุ๊บการฆ่ามอนที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับเราจะทำการฮีลให้เล็กน้อยเช่นถ้าเราอยู่ในสถานะ Void และฆ่ามอนที่เป็นสถานะ Void เหมือนกันจะทำให้เราฮีลค่า Sanity หรือค่าสติขึ้นเล็กน้อยและถ้าเราอยู่ในสถานะ Solid การฆ่ามอนที่เป็น Solid เหมือนกันจะทำให้เราฮีลเลือดขึ้นเล็กน้อยค่ะแต่เหมือนตอนนี้มันน่าจะเกิดบั๊กนะทุกคนลองดูนี่นะผู้เล่นเราอยู่ในสถานะ Solid นะและมอนอยู่ในสถานะ Void ซึ่งมันจะไม่เข้าเงื่อนไขตามที่รายละเอียดบอกไว้ว่าหากฆ่าศัตรูในสถานะเดียวกันจะได้รับการฮีลเล็กน้อยสถานะ Void จะรีค่าสติและสถานะ Solid จะฮีลเลือดแต่อย่างในกรณีนี้ผู้เล่นในสถานะ Solid จะทำการกำจัดมอนในสถานะ Void ซึ่งรายละเอียดบอกไว้ว่าต้อง same state หรือสถานะเดียวกันเท่านั้นอันนี้ก็คือไม่เข้าเงื่อนไขใช่ไหมทุกคนแต่ทุกคนลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวสโลว์ให้ดูอีกครั้งนะคะลองสังเกตที่หลอดเลือดทุกคนมันกลับบวกค่า sanity ให้กับเราซึ่งมันไม่ควรจะรีด้วยซ้ำเพราะแค่สถานะมันก็ไม่ตรงกันแล้วกับเงื่อนไขที่ระบุไว้เดี๋ยวเรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างตอนนี้เราคือสถานะ solid และฝั่งนู้นก็เป็น void เหมือนเดิมเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือปุ๊บบวกค่า sanity ให้กับเราอีกแล้วทีนี้เรามาลองดูอันนี้กันเราตอนนี้ที่จอหม่นคือกำลังอยู่ในสถานะ void และมอนตอนนี้ก็อยู่ในสถานะ void เหมือนกันแล้วซึ่งอันนี้ก็จะเข้าเงื่อนไขที่เขียนไว้ว่าหากอยู่ใน void stateจะรีค่า sanity ให้กับเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเห็นไหมทุกคนมันกลับรีเลือดให้กับเราแทนซึ่งตรงนี้เราคิดว่าอาจจะมีการปรับแก้ไขในอนาคตถ้าไม่ปรับระบบเกมก็คงปรับเทคให้ตรงกับเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นน่าจะง่ายกว่าโอเคไปต่อกันกับหัวที่11 Deviant Spout Weather Forecaster โดยเจ้าหัว Weather Forecaster นี้จะสามารถเลือกสลับสถานะระหว่าง Void และ Solid ของตัวเราเองได้อย่างอิสระค่ะหลักการทำงานของมันก็คือทุกครั้งที่สวมใส่หัวนี้สถานะของเราจะถูกสลับทันทีเช่นถ้าก่อนใส่เราอยู่ในสถานะ Void พอใส่หัวนี้ปุ๊บเราจะไปอยู่ในสถานะ Solid ทันทีและถ้าอยากกลับไปเป็นสถานะ Void อีกครั้งก็สามารถถอดและใส่ใหม่เพื่อสลับไปมาได้เรื่อยๆเลยค่ะแต่ต่อให้เราสามารถสลับสถานะไปมาได้เองอย่างอิสระแต่กฎในการเปลี่ยนสถานะเรื่อยๆของโซน Virtual Realm หรือโซโลเสมือนเนี้ยมันก็ยังคงทำงานตามปกติของมันนะทุกคนต่อให้เราสวมหัวเนี้ยเพื่อสลับเป็นสถานะ Void แล้วก็ตามแต่พอกฎของโซนมันถึงเวลาสลับปุ๊บเราก็สลับไปเป็น Solid อยู่ดีทั้งๆที่เราไม่ได้ถอดใส่หัวได้ซ้ำประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะคะแล้วก็มาถึงหัวสุดท้ายกันแล้วทุกคนกับหัวที่12 Deviant Spout Silent โดยทันทีที่เราใส่หัว Silent และหลังจากนั้นทุกๆ5วินาทีหัวนี้จะทำการปล่อยคลื่นออกมารอบๆตัวเราเมื่อระยะของคลื่นไปโดนที่ตัวมอนจะทำการลบล้างสถานะ Void และ Solid ของมอนตัวนั้นออกให้กลายมาเป็นสถานะปกติค่ะซึ่งการกลับมาเป็นสถานะปกติหมายถึงเราสามารถโจมตีเข้าทั้งดาเมจธาตุและดาเมจกายภาพไม่ต้องมาติดข้อจำกัดจากสถานะ Void หรือ Solid นั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนเมื่อเรารู้ความสามารถของหัว Deviant Spout ทั้ง12ชนิดแล้วเรามาดูกันค่ะว่าหัวเหล่านี้สามารถหาจากที่ไหนได้บ้างนะคะวิธีที่ดีที่สุดและสามารถหาได้ครบทั้ง12หัวเลยก็คือการไปตีกล่องมอร์ฟิกตัวที่มีกระจกติดอยู่บนหลังตามิลเลอร์โซนนะคะซึ่งเจ้ามอร์ฟิกเนี้ยจะสุ่มดรอป1ใน12หัว Deviant Spout พร้อมกับของเล็กๆน้อยๆให้กับเราค่ะโดยมิลเลอร์โซนที่จะมีเจ้าตัวมอร์ฟิกเนี้ยต้องเป็นโซนที่มีเทรดมิลเลอร์บ็อกเท่านั้นนะคะทุกคนสังเกตที่สัญลักษณ์เทรดด้านบนได้เลยนะมันจะเป็นสัญลักษณ์กล่องแบบนี้นะคะสามารถกดปุ่มบวกตรงชอช้างค้างไว้เพื่ออ่านรายละเอียดของเทรดได้ค่ะวิธีต่อมาคือหาตามเมืองต่างๆโดยจะสุ่มดรอปจากมอนหรืออิลิทตามชนิดของหัวนั้นๆเลยนะรวมถึงพวกเหล่า Half Deviant ก็เจอได้ตามเมืองทั่วไปเช่นกันค่ะและวิธีที่3สำหรับผู้ที่มี Deviant Seed ในตัวมากกว่า500อันขึ้นไปจะมีแก๊งนักล่าที่เป็นเหล่า Half Deviant มาไล่ล่าเราโดยแก๊งนักล่ามันจะออกมาล่าเราเมื่อเราเข้ามายังในโซน Pollution ก็คือในเขตที่เป็นไอคอนสีม่วงๆที่มีวงเล็บ Vision นำหน้านะทุกคนซึ่ง Half Deviant พวกนี้จะฟิกดรอปหัวให้กับเรา 100% เช่นกันค่ะและก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรายละเอียดความสามารถของหัว Deviant Spout ทั้ง12ชนิดพร้อมกับวิธีหาหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะอยากให้ทำหัวข้อไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายนะทุกคนสวัสดีค่ะ